ในความมืดสนิทของมหาสมุทรลึกใต้ผิวน้ำที่มนุษย์แทบไม่เคยเหยียบย่างมีบางสิ่งที่กำลังเต้นเป็นจังหวะอย่างสม่ำเสมอทุก26วินาทีพอดีโลกจะสั่นสะเทือนเบาๆทุกๆ26วินาทีแต่เบาจนมนุษย์ธรรมดาไม่สามารถรู้สึกได้ทว่าเครื่องมือวัดแผ่นดินไหวที่ไวที่สุดทั่วโลกสามารถตรวจจับได้ชัดเจนซึ่งสร้างความชงนให้กับนักวิทยาศาสตร์มานานกว่า60ปีนี่คือเรื่องราวของปริศนาที่นักวิทยาศาสตร์เรียกติดปากว่า Earth Heartbeat หรือจังหวะหัวใจโลกสัญญาณที่เกิดขึ้นซ้ำๆอย่างไม่ขาดหายมานานกว่า60ปีโดยไม่เคยหยุดพักแม้แผ่นดินไหวใหญ่จะเกิดขึ้นบ้างแต่ชีพจรนี้ยังคงเต้นต่อไปอย่างสม่ำเสมอเหมือนนาฬิกาที่ซ่อนอยู่ในส่วนลึกของมหาสมุทรจังหวะลึกลับนี้คืออะไรและมันเกิดขึ้นได้อย่างไรสัญญาณนี้ถูกตรวจพบเป็นครั้งแรกในช่วงต้นทศวรรษที่ 1960 โดยนักธรณีฟิสิกส์ชื่อแจ็คโอลิเวอร์เขาบันทึกได้ว่ามีแรงสั่นสะเทือนเบาๆที่เรียกว่าไมโครไซซึมเกิดขึ้นเป็นจังหวะและจะรุนแรงขึ้นในช่วงบางฤดูกาลที่เกิดซ้ำทุก 26-27 วินาทีในช่วงที่ไม่มีแผ่นดินไหวใหญ่เขาตีพิมพ์ผลงานในปี 1962 และปี 1963 โดยระบุว่าสัญญาณมาจากมหาสมุทรแอตแลนติกตอนใต้หรือใกล้เส้นศูนย์สูตรและสังเกตว่าสัญญาณแรงขึ้นในฤดูร้อนของซีกโลกเหนือหรือฤดูหนาวของซีกโลกใต้ซึ่งตรงกับช่วงที่มีพายุรุนแรงโอลิเวอร์เรียกมันว่า Worldwide Storm of Microsystem แต่ในสมัยนั้นเขายังขาดเครื่องมือที่ทันสมัยในการระบุตำแหน่งและสาเหตุที่แน่ชัดจึงถูกมองข้ามต่อมาในปี 2005 นักวิจัยจากมหาวิทยาลัยโคโลราโดโบลเดอร์ได้ใช้ข้อมูลดิจิตอลที่ทันสมัยมายืนยันการมีอยู่ของสัญญาณที่แปลกประหลาดและคงเส้นคงวานี้อีกครั้งโดยบังเอิญพวกเขาตระหนักได้ทันทีว่านี่คือสิ่งเดียวกับที่โอลิเวอร์เคยพบเมื่อ 40 ปีก่อนจากนั้นในปี 2011 นักศึกษาปริญญาเอกแกเร็ตออยเลอร์ได้ระบุตำแหน่งที่แน่นอนยิ่งขึ้นว่าต้นต่อของสัญญาณมาจากอ่าวกินีในบริเวณที่เรียกว่า Bight of Bonnyนอกชายฝั่งแอฟริกาตะวันตกอยู่ประมาณณพิกัดทางภูมิศาสตร์ 00 ซึ่งสัญญาณนี้มีความพิเศษคือมันจะส่งสัญญาณทุกๆ 26 วินาทีอย่างแม่นยำเป็นจังหวะเหมือนกับเครื่องเมโทรนอมปริศนาที่เคยฝังลืมจึงหวนคืนมาอย่างยิ่งใหญ่และกลายเป็นหนึ่งในปริศนาที่ยาวนานที่สุดในวงการแผ่นดินไหววิทยาเหตุการณ์ล็อกดาวน์จากการแพร่ระบาดของโควิด -19 ในปี 2020 ได้สร้างปรากฏการณ์ที่เรียกว่าช่วงเวลาแห่งความเงียบสงบทางคลื่นไหวสะเทือนครั้งใหญ่ทำให้กิจกรรมต่างๆของมนุษย์เช่นการเดินทางด้วยเครื่องบินรถไฟการขนส่งทางบกและอุตสาหกรรมหนักหยุดชะงักลงส่งผลให้เสียงรบกวนทางคลื่นไหวสะเทือนความถี่สูงทั่วโลกลดลงสูงสุดถึง 50% นี่ถือเป็นการลดลงของเสียงรบกวนจากมนุษย์ที่ยาวนานและเด่นชัดที่สุดเท่าที่เคยมีการบันทึกไว้ในประวัติศาสตร์ความเงียบสงบนี้ช่วยให้นักวิทยาศาสตร์สามารถตรวจจับสัญญาณที่แผ่วเบาจากใต้เปลือกโลกซึ่งในสภาวะปกติจะถูกเสียงรบกวนจากเมืองกลบไปจนหมดปริศนาคลื่นไมโครซิซึม26 วินาทีจากอ่าวกินีนั้นความเงียบสงบในช่วงล็อกดาวน์หรือช่วงวันหยุดยาวเช่นคริสต์มาสเป็นช่วงเวลาสำคัญที่นักธรณีวิทยาใช้ในการดักฟังจังหวะหัวใจของโลกได้ชัดเจนที่สุดและพบว่าบางครั้งสัญญาณนี้จะมีความรุนแรงเพิ่มขึ้นอย่างกระทันหันโดยจากสัญญาณ26 วินาทีจะเกิดการระเบิดของพลังงานที่รุนแรงขึ้นซึ่งอาจกินเวลานานหลายชั่วโมงพลังงานในช่วงที่รุนแรงนี้มีค่าเทียบเท่ากับแผ่นดินไหวขนาด 5.0 ซึ่งแรงพอที่จะตรวจจับได้จากสถานีตรวจวัดทั่วโลกโดยไม่ต้องใช้การประมวลผลซับซ้อนมากนักส่วนสาเหตุคือยังไม่มีข้อสรุปที่แน่ชัดในปัจจุบันจากการศึกษาตลอดหลายทศวรรษที่ผ่านมามีทฤษฎีหลักที่ได้รับการยอมรับและถูกพูดถึงมากที่สุดอยู่ 2-3 ทฤษฎีซึ่งทฤษฎีที่ถือเป็นคำอธิบายที่เก่าแก่สุดเสนอว่าจังหวะลึกลับของโลกเกิดขึ้นเมื่อคลื่นมหาสมุทรขนาดใหญ่เคลื่อนที่ผ่านมหาสมุทรลึกและเข้าสู่บริเวณไหล่ทวีปที่ตื้นกว่าพลังงานจากคลื่นจะปะทะกับก้นบึ้งของไหล่ทวีปเปรียบเทียบให้เห็นภาพคือไหล่ทวีปในจุดที่จำเพาะเจาะจงของอ่าวกินีทำหน้าที่เหมือนกลองยักษ์เมื่อคลื่นซัดกระทบในจังหวะที่เหมาะสมจะสร้างแรงสั่นสะเทือนหรือฮาร์โมนิกแบงที่สั่นพ้องไปทั่วทั้งโลกอย่างไรก็ตามความเงียบจากช่วงโควิด -19 ช่วยให้การใช้เทคนิค beam forming เพื่อระบุตำแหน่งแหล่งกำเนิดทำได้แม่นยำขึ้น
จนยืนยันได้ว่าทั้งสัญญาณ 26 วินาทีมาจากตำแหน่งคงที่จุดเดียวกันในอ่าวกินีจริงซึ่งช่วยหักล้างทฤษฎีพายุในมหาสมุทรที่ควรจะเปลี่ยนตำแหน่งไปเรื่อยๆตามการเคลื่อนที่ของพายุอีกทฤษฎีซึ่งได้รับการเสนอโดยทีมนักวิทยาศาสตร์จีนในปี 2013 อธิบายว่าแรงสั่นสะเทือนจังหวะคงที่นี้อาจเกิดจากกิจกรรมของภูเขาไฟที่อยู่ใกล้กับเกาะซาวตูเม่ในอ่าวบอนนีซึ่งเป็นจุดที่อยู่ใกล้กับต้นกำเนิดสัญญาณมากที่สุดซึ่งมีการตรวจพบแรงสั่นสะเทือนในลักษณะที่คล้ายคลึงกันจากภูเขาไฟในประเทศญี่ปุ่นซึ่งมีการบันทึกไว้อย่างชัดเจนทำให้เกิดการตั้งสมมติฐานว่าหากภูเขาไฟในญี่ปุ่นสร้างแรงสั่นสะเทือนแบบนี้ได้อ่าวกินีที่มีโครงสร้างคล้ายกันก็น่าจะมีกลไกเดียวกันนอกจากนี้นักวิจัยยังตรวจพบสัญญาณที่มีความลึกลับใกล้เคียงกันในพื้นที่เดียวกันโดยนอกจากคาบ 26 วินาทีแล้วยังมีสัญญาณที่คาบ 27 วินาทีและ 16 วินาทีซึ่งอยู่ใกล้กับแนวภูเขาไฟแคเมรูนทำให้มีการเสนอว่าสัญญาณเหล่านี้มีต้นกำเนิดมาจากแมกมาโดยมีการอธิบายให้เห็นภาพด้วยโมเดลคาริเนตซึ่งอธิบายว่ามีระบบท่อส่งก๊าซหรือแมกมาใต้ดินที่ถูกปิดกั้นด้วยจุกหรือวาล์วเมื่อความดันภายในสูงขึ้นและก๊าซพยายามดันผ่านช่องแคบๆจะเกิดแรงดันเป็นจังหวะที่สอดประสานกับความถี่การสั่นพ้องของท่อหรืออ่างเก็บน้ำนั้นแม้ทฤษฎีภูเขาไฟจะฟังดูสมเหตุสมผลแต่ก็ยังมีประเด็นที่นักวิทยาศาสตร์ยังถกเถียงกันคือพิกัดที่ระบุว่าเป็นจุดกำเนิดของสัญญาณ 26 วินาทีอย่างแม่นยำนั้นไม่ปรากฏภูเขาไฟที่รู้จักบนพื้นผิวในขณะที่สัญญาณ 27 และ 16 วินาทีนั้นอยู่ใกล้แนวภูเขาไฟชัดเจนกว่าอีกทั้งโดยปกติแล้ว volcanic tremor หรือการสั่นสะเทือนของภูเขาไฟมักจะมีความถี่สูงกว่านี้และเกิดขึ้นในช่วงเวลาสั้นๆระดับนาทีแต่สัญญาณที่อ่าวกินีนั้นมีความถี่ต่ำมากและเกิดขึ้นต่อเนื่องมายาวนานกว่า 60 ปีที่สำคัญจากการตรวจสอบข้อมูลดาวเทียมไม่พบร่องรอยของการระเหยของก๊าซความผิดปกติของอุณหภูมิผิวน้ำหรือฟองอากาศขนาดใหญ่ในบริเวณนั้นทำให้ยากที่จะยืนยันว่ามีการปล่อยก๊าซจากระดับลึกจริงปัจจุบันยังไม่มีข้อสรุปที่เป็นเอกฉันท์ในหมู่คนทำงานด้านวิทยาศาสตร์ว่าอะไรคือสาเหตุที่แท้จริงของจังหวะชีพจรโลกทุก 26 วินาทีนี้นักวิทยาศาสตร์ยังคงรอคอยการตรวจวัดในพื้นที่จริงเพื่อหาคำตอบขั้นพื้นฐานว่าอะไรคือกลไกที่แท้จริงแม้จะผ่านไปกว่า 60 ปีปริศนานี้ยังคงไร้คำตอบเด็ดขาดสาเหตุหลักคือไม่ใช่เรื่องเร่งด่วนสำหรับวงการแผ่นดินไหววิทยามันไม่ก่อให้เกิดอันตรายไม่ใช่แผ่นดินไหวใหญ่และไม่เกี่ยวข้องโดยตรงกับการทำนายภัยพิบัติจึงได้รับงบประมาณและความสนใจน้อยเมื่อเทียบกับแผ่นดินไหวขนาดใหญ่หรือโครงสร้างภายในโลกแม้จะรู้ตำแหน่งที่ชัดเจนแต่พิกัด00ในอ่าวกินีนั้นเข้าถึงได้ยากและมีความลับทางธรรมชาติบดบังอยู่นักวิทยาศาสตร์อย่างไมค์ ริสวอลเลอร์กล่าวทิ้งท้ายว่าเรายังคงรอคำอธิบายพื้นฐานของปรากฏการณ์นี้มันเป็นเครื่องเตือนใจว่าเราอาจจะรู้จักหลุมดำในอวกาศอันไกลโพ้นได้ดีกว่าปรากฏการณ์พื้นฐานที่น่าสนใจในโลกที่เราอาศัยอยู่เองCBD Sleep Gummies มีส่วนผสมจากแอลกลูตามีนซึ่งช่วยกระตุ้นการหลั่งโกรทฮอร์โมนครับเพื่อช่วยให้ร่างกายนั้นได้ซ่อมแซมตัวเองอย่างเต็มที่ขณะหลับผลิตภัณฑ์นี้เป็นทางเลือกจากธรรมชาติสำหรับผู้ที่ต้องการหลีกเลี่ยงยานอนหลับและไม่ส่งผลกระทบต่อการตื่นตัวในเช้าวันถัดไปและจากประสบการณ์ผู้ใช้ที่มักจะตื่นกลางดึกแล้วนอนต่อไม่ได้ก็พบว่าหลังจากใช้ผลิตภัณฑ์แล้วแม้จะยังมีการตื่นบ้างแต่ก็สามารถกลับไปนอนหลับต่อได้ง่ายขึ้นมากครับแล้วทุกคนล่ะครับคิดว่าตัวเองเป็นสายไหนนอนยากหรือว่าตื่นกลางดึกบ่อยกว่ากันมาร่วมแชร์ประสบการณ์ผ่านคอมเมนต์ได้เลยครับ